เทศกาล Presence of Mind The Present Chronicles of Water and Colors นาวิน ตันธนเดชา วันนี้วันพฤหัสที่ 28 กันยายน 2566 เวลา 21:45 นาที ตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอที่บ้านของเราเอง ปัจจุบันเราทำงานศิลปะและสอนศิลปะให้กับผู้ที่สนใจไปด้วย สำหรับนิทรรศการ Presence of Mind เป็นนิทรรศการที่ต่อยอดความสนใจจากนิทรรศการครั้งก่อน Silent Dialogue ในปี 2021 ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นในหลายๆ บริบท ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาระหว่างตัวเราเอง หรือเป็นบทสนทนาระหว่างผู้ชมกับผลงานศิลปะที่เขาได้รับชม หรือแม้กระทั่งบทสนทนาที่เกิดระหว่างเรากับผู้ชม หรือระหว่างผู้ชมด้วยกันเอง จากนิทรรศการนั้นเราค้นพบและเรียนรู้ว่าความรู้สึกเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆที่เชื่อมโยงบทสนทนาเหล่านั้นเข้าด้วยกันแล้วมันมีความพิเศษโดยที่บางทีเราอาจจะเป็นคนแปลกหน้าต่อกันแต่ว่าสิ่งที่เราพบเจอบ่อยมากจะเป็นประสบการณ์ที่ผู้ชมสามารถสัมผัสความรู้สึกของเราไปในทิศทางที่ใกล้เคียงมากๆกับความรู้สึกที่เรามีตอนที่เราสร้างผลงานชิ้นนั้นโดยที่ผู้ชมเหล่านั้นมีพื้นหลังความรู้มีพื้นหลังประสบการณ์ที่แตกต่างกันมากๆเราก็เลยเริ่มสนใจไปที่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่เราใช้สื่อสารต่อกันแล้วความรู้สึกนี้เองเนี่ยแหละมันค่อยๆกลายมาเป็นความสนใจของเราในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเข้าไปสำรวจคอยตั้งคำถามอ่านหนังสือแลกเปลี่ยนกับผู้คนต่างๆถึงความรู้สึกอย่างนี้ว่ามันมีคุณค่าอะไรที่มันสามารถเชื่อมโยงผู้คนหรือบทสนทนาในนิทรรศการอันนั้นขึ้นมาได้เมื่อเราหาข้อมูลไปเรื่อยๆเราคลุกคลีกับความรู้สึกไปเรื่อยๆเราก็เริ่มค้นพบว่าความรู้สึกมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์เราก็เริ่มสามารถรู้สึกผ่านภาษาที่เรามีเป็นภาษาที่ธรรมชาติให้มาแล้วไม่ว่าคนคนนั้นจะมีอายุเท่าไหร่อยู่ในวัฒนธรรมไหนพื้นเพอะไรทุกคนสามารถรู้สึกได้เช่นเดียวกันแล้วเมื่อความรู้สึกมันเริ่มมาเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์เราเองในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็เลยเป็นพื้นที่ให้ตัวเราเองในการที่จะศึกษาความเป็นมนุษย์อันนี้เนี่ยแหละว่ามันคืออะไรกันแน่หรือว่ามันมีคุณค่าอะไรแน่นอนเรายังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนหรอกแต่ว่าการที่เราเริ่มตั้งคำถามและเข้าไปสำรวจสิ่งหนึ่งที่เราค้นพบและเรียนรู้ควบคู่ไปก็คือการเปลี่ยนแปลงการเติบโตในตัวเราเองมันมีที่มาจากการที่เราชอบภาษาของศิลปะภาษาของสีน้ำแล้วเรามองว่าภาษาทั้งสองรูปแบบเป็นพื้นที่ที่เราได้แสดงออกความเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นเราก็คอยบันทึกด้วยภาษา2 อย่างเนี้ยด้วยความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่เรามีแต่ละชิ้นที่เราสร้างสรรค์มาเรื่อยๆจะเรียกว่ามันเป็นชิ้นทดลองหรือชิ้นสเก็ตก็ได้แต่ละชิ้นเราสร้างมันด้วยความรู้สึกที่เราพึงพอใจเมื่อมันเรียงตามเวลาที่เราสร้างสรรค์ขึ้นแล้วถึงจุดหนึ่งเรามองย้อนกลับไปในชิ้นเหล่านี้มันทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเรามันทำให้เรารับรู้ว่าช่วงเวลาหนึ่งเรามีลักษณะความรู้สึกแบบนี้นะอีกช่วงเวลาหนึ่งเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเห็นความรู้สึกของเราที่มันค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆมันหมายถึงว่าเราเห็นการเติบโตของเราเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเช่นเดียวกันในบันทึกจากภาษาของสีน้ำเนี่ยในขณะเดียวกันนะเราก็คอยสังเกตวิธีการใช้ชีวิตหรือมุมมองต่อการใช้ชีวิตของเราเองเช่นเดียวกันเราก็เริ่มสังเกตว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยตั้งแต่ความรู้สึกไปจนถึงความเป็นมนุษย์การเติบโตลักษณะการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นนี่แหละมันก็เลยค่อยๆทำให้เราได้เกิดการทบทวนตัวเองนะในแง่ของพัฒนาการของตัวเองในช่วง 1-2 ปีที่มันผ่านมาเราก็เริ่มเข้าไปสังเกตในรายละเอียดมากขึ้นว่าการใช้ชีวิตของเรามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างเราก็ค้นพบแล้วสิ่งที่มันพบเห็นชัดเจนขึ้นมากๆก็คือเรามีวิธีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้นอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นก็คือเราสามารถสัมผัสสิ่งที่เราสบายใจหรือความรู้สึกที่เรามีภายในแล้วแสดงออกมาแบบนั้นอย่างตรงไปตรงมา
การใช้ชีวิตแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเบาสบายตัวมากๆสิ่งนี้ก็คงเป็นพัฒนาการที่ชัดเจนมากๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราซึ่งแน่นอนมันก็แสดงออกและตอบสนองไปที่ผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปถึงนิทรรศการ Silent Dialogue จนมาถึง Presence of Mind ในปีนี้เรามองว่าในผลงานชุดนี้มันอุดมไปด้วยความเรียบง่ายที่ดูแล้วสงบในขณะเดียวกันมันก็ให้ความมั่นคงเช่นเดียวกันในมุมของเราในฐานะคนสร้างเรารู้สึกถึงความเรียบง่ายความสงบและความมั่นคงเนี่ยอยู่มากๆกับงานชุดนี้แต่ละชิ้นที่เราสร้างสรรค์เราแค่ปล่อยให้ความพึงพอใจมันนำทางไปเรื่อยๆสัมผัสความรู้สึกอะไรเราก็แสดงมันออกมาแล้วแต่ละชิ้นที่เราได้เข้าไปสัมผัสมันแม้กระทั่งมันสร้างสรรค์เสร็จแล้วหรือแม้กระทั่งระหว่างกระบวนการก็ตามมันมอบความสงบให้เราแล้วพอทำหลายๆชิ้นไปเรื่อยๆเรารู้สึกมั่นคงในสิ่งที่เราเชื่อเรารู้สึกมั่นคงในคุณค่าของตัวเราเองโดยที่เราไม่ได้วอกแวกไปกับเสียงอื่นๆที่อยู่รอบตัวมากกว่าแต่ก่อนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นพัฒนาการที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและแสดงออกมาที่ตัวผลงานชุดนี้ใน Presence of Mind ดังนั้นเนื้อหาที่ Presence of Mind ได้เล่าออกมาที่คนดูก็คงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เราเข้าไปสำรวจความรู้สึกตัวเองภายในด้วยความซื่อสัตย์ที่เรามีกับตัวเองการที่เราสามารถสัมผัสความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมหรือสภาวะบางอย่างซึ่งสภาวะนั้นจากประสบการณ์ที่เราค้นพบความเป็นปัจจุบันเป็นสภาพแวดล้อมที่เอื้อมากๆต่อการที่เราสามารถได้ยินความรู้สึกที่มันอยู่ภายในชัดเจนขึ้นจนนำไปสู่ความสามารถที่เราจะเข้าไปทบทวนตัวเองเราสามารถรู้สึกแล้วกระทำอะไรบางอย่างผ่านปัจจุบันขณะเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเรามีโอกาสได้มองย้อนกลับมาที่การกระทำในแต่ละช่วงเวลามันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราสามารถกลับไปทบทวนตัวเองเพื่อที่เราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นการที่เรารู้จักตัวเองมันจะทำให้การตัดสินใจอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นถัดมาเราจะตัดสินใจจากการเรียนรู้ว่าเราคือใครเราไม่ได้บอกว่าการตัดสินใจนั้นมันจะถูกหรือผิดนะแต่เรามองว่าไม่ว่าการตัดสินใจมันจะเป็นอะไรก็ตามเราจะไม่ได้ตัดสินใจมันจากการที่เราหลงทางอยู่อันนี้คือสิ่งที่คงเป็นเรื่องราวที่จะสื่อสารแล้วก็คงเป็นพื้นที่ให้ผู้ชมได้เข้าไปสัมผัสสำหรับเราเองถ้าสังเกตตัวชิ้นงานในหลายๆชิ้นองค์ประกอบหลักก็จะมีเรื่องของพื้นที่ว่างแล้วก็สีที่มันถูกร้อยเรียงผ่านภาษาของสีน้ำเราไม่ได้วางพื้นที่หรือสีเป็นทิศทางหรือเป็นเป้าหมายตั้งแต่ต้นแต่กลับกันเป้าหมายที่เรามีตั้งแต่ต้นก็คือความสบายใจที่เรามีหรือความรู้สึกอันพึงพอใจที่เรามีอยู่ข้างในเมื่อเรามีการสนทนากับตัวเองเราสามารถสัมผัสความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนึกถึงภาพที่เราเห็นที่มันเหมือนแปลภาษาจากความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ออกมาเป็นภาพเราเห็นภาพอะไรหลังจากนั้นเราเห็นภาพนั้นในเชิงความรู้สึกแล้วเราอยากจะใช้ประสบการณ์ความรู้ที่เรามีต่อภาษาของสีน้ำค่อยๆถ่ายทอดค่อยๆสร้างสรรค์ภาพจากความรู้สึกอันนั้นออกมาให้มันจับต้องได้เพราะฉะนั้นสำหรับเราพื้นที่ว่างและสีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในงานแต่ละชิ้นมันคือผลสะท้อนของความรู้สึกที่เราสบายใจในแต่ละช่วงเวลาสำหรับกระบวนการการสร้างสรรค์ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่งาน Silent Dialogue ในชุดนั้นเราจะใช้วิธีการเทสีเป็นกระบวนการหลักในการสร้างสรรค์ข้อจำกัดที่เราพบเจอก็คือบริเวณใดก็ตามที่เราเทสีไปก่อนมันจะเกิดการตกตะกอนหรือว่ากระบวนการบางอย่างเกิดขึ้นนำหน้าพื้นที่อื่นๆที่เรายังไม่ได้ผสมสีข้อจำกัดทางเทคนิคในลักษณะนี้มันไม่ได้เชื่อมโยงกับภาพของความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปภาพนั้นๆเราเห็นพื้นที่ว่างที่เรียบ
โดยที่มีสีต่างๆเข้าไปสัมผัสหรือว่าเข้าไปทำงานร่วมกับพื้นที่ว่างนั้นในเชิงเทคนิคของสีน้ำเราก็เลยกลับมาลองคิดทบทวนใคร่ครวญกับมันดูว่ามันมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้สีมันตกลงในพื้นที่กว้างอย่างเท่ากันและอย่างช้าๆเราก็ไปทำการบ้านก็ไปค้นหาเพิ่มเติมจนเจอ Airbrush ที่เขาใช้ในการพ่นโมเดลหรือพ่นสีกับของที่เล็กๆเราก็เลยลองซื้อมาทดลองตัวเครื่องเราสามารถปรับแรงดันลมได้ตามที่เราต้องการมันให้อิสระของเราในการเลือกแรงดันยิ่งไปกว่านั้นก็คือในส่วนของตัวปากกาเราสามารถกดแล้วดันเพื่อให้มันมีปริมาณสีที่พ่นออกมาได้หลากหลายมันหมายถึงว่ามันสอดคล้องกับผัสสะที่เรามีกับมือเรามันมีความละเอียดอ่อนในการสื่อสารบางจังหวะเราต้องการให้ละอองมันออกมาน้อยเราค่อยๆตกอย่างช้าๆเราสามารถเล่นกับเรื่องของเวลาได้เพราะฉะนั้นด้วยผลที่เราได้จากการทดลองเนี้ยก็เลยนำมาซึ่งการเลือกใช้ Airbrush เป็นอุปกรณ์หลักในผลงานชุดนี้จากเรื่องของอุปกรณ์ในการพาสีน้ำไปอยู่บนหน้าของกระดาษแล้วจะสังเกตว่ามีเดียมยังคงเป็นสีน้ำอยู่ซึ่งอันนี้เราขอเท้าความไปช่วงหลังจากจบนิทรรศการ Silent Dialogue เรามีความตั้งใจที่จะขยายขนาดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ระหว่างทางที่ความสนใจความพึงพอใจของเรามันค่อยๆเคลื่อนย้ายไปสู่ความเรียบขึ้นมาเราก็พยายามทดลองด้วยเครื่องมือที่หลากหลายทั้ง Airbrush ทั้งการเททั้งการใช้กาวพ่นสีอะไรก็ตามยังไงก็ตามเนี่ยเราเจอขนาดเป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดของการแสดงออกด้วยสื่อสีน้ำเพราะว่าตัวกระดาษเองการที่ได้มาซึ่งกระดาษที่ใหญ่มันจะหาค่อนข้างยากแล้วมันจะตามมาด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างสูงลงไปถึงการใช้สีน้ำที่พื้นที่ใหญ่ขึ้นมากๆมันต้องใช้ปริมาณสีที่ค่อนข้างเยอะในตอนนั้นเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าต้นทุนที่มันสูงแบบนี้แล้วข้อจำกัดที่มันเยอะแบบนี้เมื่อเปรียบเทียบกับมีเดียมอื่นๆอย่างเช่นสีอะคริลิกสีน้ำมันสีสเปรย์และสีอื่นๆมันเลยทำให้เราสงสัยว่านี่คือขอบเขตของสีน้ำที่แท้จริงหรือเปล่าที่เราไม่สามารถข้ามมันไปได้มันคือธรรมชาติของสีของการสร้างสรรค์ด้วยสื่อสีน้ำนี้หรือเปล่าเราก็มีคำถามกับตัวเองเยอะมากแต่ด้วยความโชคดีว่าเรามีโอกาสได้จับมีเดียมอื่นๆอยู่ตลอดเวลาผ่านการสอนผ่านการพูดคุยหรือบริบทอื่นๆเราก็เลยค้นพบว่าทุกครั้งที่เราได้เข้าไปจับมีเดียมอื่นๆเราไม่ได้รู้สึกหรือมีความรู้สึกเชื่อมโยงใดๆกับมีเดียมนั้นเลยมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับเวลาที่เราได้จับสีน้ำการจับสีน้ำมันเหมือนเราได้สัมผัสถึงใจของตัวเองผ่านมีเดียมนี้เราก็กลับมามองตัวเราเองนะว่าเรามีบทสนทนาอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างสีน้ำกับตัวเราก็เจอว่าสีน้ำมันให้บทเรียนเราหลายๆอย่างมากโดยเฉพาะการใช้ชีวิตนะด้วยความที่มันมีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักแล้วน้ำเนี่ยมันมีความลื่นไหลสูงมากๆแล้วมันมีความคาดการณ์ไม่ได้อยู่สูงมากเพราะฉะนั้นจากการที่เราทำงานกับมีเดียมนี้มาหลายปีมันก็สอนให้เรารู้จักยอมรับในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังที่มันจะเกิดขึ้นมันสอนให้เราถ่อมตัวและต้อนรับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการมันทำให้เราเรียนรู้แก่นของธรรมชาติมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันสะท้อนไปที่มุมมองในการใช้ชีวิตของเราด้วยพูดให้ง่ายก็คือความเชื่อมโยงที่เรายังมีกับสีน้ำก็คือบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ในการใช้ชีวิตผ่านการทำงานร่วมกับสีน้ำอันนี้กระบวนการสร้างสรรค์งานแต่ละชิ้นแน่นอนน้ำมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลามันมีการระเหยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันเป็นองค์ประกอบหลักของสื่อสีน้ำสื่อประเภทนี้
ดังนั้นสิ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเวลาในการสร้างสรรค์งานแต่ละชิ้นของเราเราจะทำให้กระดาษเปียกก่อนเพื่อที่จะเป็นพื้นที่ให้สีมันได้ทำงานร่วมกับน้ำบนกระดาษมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้สีได้เคลื่อนไหวแล้วก็เผยตัวตนหรือลักษณะบุคลิกของสีนั้นๆออกมาได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญที่มันร้อยเรียงกับคุณค่าของความเป็นน้ำและสีน้ำควบคู่ไปด้วยซึ่งเวลาอันนี้เองทำให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างที่เราเกริ่นก่อนหน้านี้ว่าเราทำให้กระดาษมันเปียกก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆพ่นสีลงมาทีละเล็กทีละน้อยซึ่งกระบวนการที่มันเกิดขึ้นมันกินเวลาค่อนข้างนานละอองที่มันค่อยๆตกมาที่บนหน้ากระดาษมันเกิดความเนิบช้าเกิดขึ้นณช่วงเวลานั้นมันเชื้อเชิญให้เราจดจ่อกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ามากๆแล้วการที่เราจดจ่อกับสีที่มันค่อยๆตกตะกอนสีที่มันค่อยๆไหลบนกระดาษอย่างช้าๆไปบนพื้นผิวของกระดาษที่เราใช้ด้วยปริมาณน้ำที่เรามีไม่ได้มากนักสภาพแวดล้อมเนี้ยมันทำให้เราหยุดคิดเมื่อเราหยุดคิดเรารู้สึกเราสามารถพิจารณาสิ่งแท้จริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าได้มากไปกว่านั้นก็คือมันทำให้เราเห็นรายละเอียดมันทำให้เราเห็นความงามในรายละเอียดเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเวลามันมีบทบาทมากๆกับการที่จะอนุญาตให้เราเข้าไปสัมผัสรายละเอียดซึ่งรายละเอียดที่เราเห็นอันนี้มันจะเป็นความพึงพอใจส่วนตัวมันเป็นความสบายใจส่วนตัวของเราที่ทำให้เราได้พักจากชีวิตประจำวันจากการงานจากการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่กลับมาอยู่กับตัวเราเองการดื่มด่ำไปกับรายละเอียดนั้นๆมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราส่วนการเลือกสรรสีว่าเราจะใช้สีน้ำหลอดไหนยี่ห้ออะไรเราพิจารณาจาก3คุณสมบัติเป็นหลัก1ก็คือตะกอนของสีนั้นๆว่ามันเป็นตะกอนหยาบไหมมันเป็นตะกอนละเอียดเป็นตะกอนละเอียดที่เบาหรือเป็นตะกอนระดับกลางที่ตกตะกอนเร็วเรื่องที่2ก็คือสีนั้นๆมีความโปร่งความทึบยังไงบ้างเพราะว่าในเชิงความรู้สึกในเชิงภาพของความรู้สึกที่เราเห็นภายในบางชิ้นงานบางภาพที่เราเห็นมันมีความทึบบ้างนิดหน่อยบางภาพมันมีความโปร่งบางภาพมันค่อนข้างหยาบด้วยตะกอนเพราะฉะนั้นความทึบความโปร่งอันเนี้ยมันเป็นอีกเรื่องนึงที่เราพิจารณาในการเลือกสีแต่ละประเภทอย่างถัดมาก็คือพฤติกรรมของสีนั้นๆว่ามันมีการไหลซึมยังไงบ้างสีบางตัวไหลซึมเร็วสีบางตัวไหลซึมช้าๆสีบางตัวมีส่วนประกอบของพิกเมนต์หรือสารสีหลายๆตัวซึ่งบางตัวมันไหลไม่เท่ากันมันไหลซึมไม่เท่ากันผลของการไหลซึมมันจะส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่3ที่เราพิจารณาในการเลือกสีน้ำแต่ละตัวอย่างที่4ก็คือกลิตเตอร์ที่มันเกิดขึ้นจากสีนั้นๆในงานของเราแทบจะทุกชิ้นจะมีผลึกสีที่มันสะท้อนออกมาอยู่หมดเลยด้วยเหตุผลที่ว่าเราเห็นสีแต่ละสีเราเห็นอะไรก็ตามด้วยตาของเราได้มันเกิดจากการที่แสงสะท้อนกับวัตถุนั้นๆเข้าตาเราเนาะเราก็เลยอยากจะเพิ่มมิติเรื่องการสะท้อนของแสงให้มันมากขึ้นในงานของเรารวมไปถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นประกายจากการสะท้อนจากกลิตเตอร์เหล่านี้จากผลึกสีเหล่านี้พอเราพูดถึงเรื่องสีแล้วสีที่มันนำเสนอความเป็นตัวเรามากที่สุดหรือนำเสนอความเป็นตัวเราได้ดีที่สุดนะเวลานี้เรานึกถึงสีเทาเราไม่ได้หมายถึงว่าสีเทามันนำเสนอความเป็นนาวินแต่เรามองว่าสีเทามันคือสีที่จะพาให้เราไปเจอความสมดุลในเชิงเทคนิคเพียงแค่เราผสมสีเทาด้วยสีน้ำถ้าเรามีความวอกแวกแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีเราจะไม่สามารถสร้างสีเทานั้นที่มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกเราได้เพราะฉะนั้นความเป็นสีเทาของภาษาสีน้ำมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสงบทำให้เราพักจากความคิดแล้วก็มา
ดื่มด่ำกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นใช้คำว่าสีที่มันเชื่อมโยงกับตัวเรานะตอนนี้เรานึกถึงสีเทามันเป็นสีของความสมดุลที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้เข้าไปสัมผัสถ้าพูดถึงกระบวนการจัดนิทรรศการนี้ที่เรามีร่วมกับทีมของสารถะกระบวนการที่มีหลักๆมันจะเป็นในลักษณะว่าเราขบคิดครุ่นคิดกับบางเรื่องเราเข้าไปทดลองหรือฝึกฝนค้นพบเรื่องบางเรื่องแล้วจนถึงจุดหนึ่งเราก็จะเอาประสบการณ์ที่เราพบเจอเข้าไปชวนสารถะเขาคุยสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากๆก็คือเมื่อมันเกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือมุมมองด้วยกันสารถะจะเป็นคนที่พาเราไปสำรวจในพื้นที่ที่เราบางทีเราไม่ได้มองมุมนั้นเลยกับเรื่องที่เรากำลังคลุกคลีอยู่มันหมายถึงว่าสารถะพาเราเข้าไปสำรวจในพื้นที่ที่นาวินอาจจะไม่ได้มองถึงเมื่อมันเกิดการแลกเปลี่ยนหรือเกิดการกระทบความคิดกันเกิดขึ้นสุดท้ายมันจะเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเสมอซึ่งอะไรใหม่ๆที่ว่าอันนี้เนี่ยลำพังนาวินเองคนเดียวก็ไม่สามารถนึกถึงได้เพราะฉะนั้นเรามองว่ากระบวนการที่เรามีร่วมกับสารถะมันเป็นกระบวนการที่พิเศษมากๆสำหรับเราแล้วมันก็จะสอดแทรกอยู่ในทุกๆองค์ประกอบของการจัดนิทรรศการนี้นะสารถะสามารถสัมผัสสาระที่เรามีในตัวชิ้นงานที่เรากำลังจะสื่อสารออกมาในพื้นที่ของนิทรรศการแล้วสารถะก็นำสาระอันเนี้ยไปใช้และออกแบบเป็นโปสเตอร์เราประทับใจมากแต่สิ่งที่มันเติบโตขึ้นแล้วมันพิเศษไปมากกว่าเดิมสำหรับงานครั้งนี้ก็คือนอกจากสารถะจะนำเสนอสาระผ่านไปที่ตัวโปสเตอร์ได้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมของคนดูที่มีกับตัวโปสเตอร์จะสังเกตว่าตัวโปสเตอร์ตัวอักษรจะค่อนข้างเล็กมากซึ่งการออกแบบนี้มันถูกพัฒนามาระยะเวลาหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อตัวอักษรเล็กเราจะต้องย่นระยะการดูและการอ่านเมื่อเราย่นระยะเรามองมันใกล้ขึ้นเราก็จะเห็นรายละเอียดของกระดาษที่มันเป็นตัวภาพที่อยู่ในโปสเตอร์นั้นอันนี้เป็นพฤติกรรมเดียวกันกับที่เราดูงานตัวเองสำหรับเรามันพิเศษมากๆมันหมายถึงว่าสารถะรู้จักนาวินลึกมากขึ้นไปอีกแล้วมันไม่ใช่ทุกๆคนที่เราจะสามารถสัมผัสเบื้องลึกของกันและกันได้มันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกประทับใจและขอบคุณมากๆที่สารถะสามารถนำเสนอสาระจะเรียกว่าเป็นแก่นของการเดินทางนี้ของเราได้เลยในส่วนอื่นๆในเทศกาลนี้ที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของการเข้ากรอบด้วยความที่งานของเรามันมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะด้วยความที่มันเป็นงานกระดาษแล้วไม่สามารถใส่กระจกโดยทั่วไปได้เพราะว่าแสงสะท้อนมันจะพรากสาระของงานไปหมดเลยเราไม่สามารถเห็นรายละเอียดในงานนั้นได้หลังจากนั้นเราก็เกิดการคุยกันทางสารถะเขาก็ทำการบ้านแล้วก็ศึกษาเขาก็เลยแนะนำให้เราเอางานชิ้นเล็กไปทดลองใส่กรอบในหลากหลายรูปแบบจากหลายๆร้านดูว่าวิธีการใส่กรอบไหนมันเหมาะกับงานชิ้นใหญ่ของเราบ้างมันสามารถตอบโจทย์เงื่อนไขทั้งความเชื่อมโยงของกรอบรูปกับตัวชิ้นงานทั้งการปกป้องรักษาคุณภาพของวัสดุตัวงานแล้วก็เป็นทางเลือกเผื่อใครอยากจะใส่กระจกทีหลังเมื่อเราได้กรอบหลายๆกรอบมาความไม่แน่ใจในแต่ละวิธีมันก็ค่อยๆจางไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็ได้วิธีการใส่กรอบที่มันเหมาะสมที่สุดซึ่งอันนี้ก็เช่นกันมันเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วสารถะเขาก็พาไปสำรวจอีกวิธีการใส่กรอบพาไปสำรวจร้านบางร้านที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็ได้พูดคุยกับเขามันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากๆเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดที่เราทำงานร่วมกับสารถะที่ผ่านมาก็คือเรานำเสนอความสนใจของเราให้สารถะหลังจากนั้นสารถะเขาก็จะไปทำกันบ้านและพาเราไปสำรวจท
ทบทวนในบางมุมที่เราอาจจะมองข้ามหรืออาจจะมองไม่ถึงจนเกิดการผสมผสานทางประสบการณ์ออกมาเป็นสิ่งใหม่โดยสิ่งใหม่ที่ว่านี้มันก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องในนิทรรศการนี้ทั้งหมดสิ่งที่เราค้นพบจากการจัดนิทรรศการ Presence of Mind นี้คงเป็นเรื่องมุมมองและวิธีการใช้ชีวิตที่มันเปลี่ยนไปเรามองว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความเรียบง่ายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนโดยพื้นฐานเราเป็นคนขี้กังวลเรามักจะมีอีกเสียงหนึ่งและเสียงนั้นมักจะตั้งคำถามในทุกๆเรื่องกับเราเสมอแต่ตัวเราณขณะนี้เรามองว่าเสียงที่ตั้งคำถามกับเรานั้นน่ะมันไม่ได้มีอิทธิพลในการออกแบบเส้นทางเดินของเรามากกว่าแต่ก่อนตอนเนี้ยเราเพียงแค่รู้จักพื้นที่หรือสร้างพื้นที่ที่เราสามารถได้ยินเสียงตัวเองข้างในเป็นเสียงของความรู้สึกหลังจากนั้นเราเลือกที่จะแสดงออกความรู้สึกนั้นอย่างตรงไปตรงมาผ่านภาษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษาของสีน้ำภาษาของศิลปะภาษาที่เราใช้พูดคุยกันหรือภาษาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่เรามองว่ามันเป็นภาษาที่เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ด้วยการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้สำหรับเราความหมายของมันก็คือการที่เราซื่อสัตย์และเคารพต่อทั้งตนเองแล้วสิ่งที่แวดล้อม